วัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมอยู่กับผมเลสเดินเข้าป่านะครับวันนี้นะครับผมก็ได้เข้ามายังป่านะครับเป็นป่าที่ลึกเลยนะครับทุกคนครับซึ่งป่าที่นี่เนี่ยสัตว์ป่าชุกชุมเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกหมีพวกสัตว์ใหญ่นะมีหมดนะพี่ๆนะที่นี่นะผมกล้าพูดเลยนะครับไม่รู้ว่าวันนี้เนี่ยผมจะเจอสัตว์ใหญ่หรือเปล่านะแต่ว่าวันนี้ผมจะผูกเปนะครับผูกเปนอนบนต้นไม้สูงนะครับ ถ้านอนต่ำเนี่ยอันตรายนะไม่รู้ว่าเราเนี่ยจะโดนอะไรบ้างนะนั่นแหละเดี๋ยวก่อนอื่นก็ขอคนละ1 ไลค์1 แชร์1 ติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปแล้วก็ต้องขอขอบคุณนะครับคุณโซเฟียฮ็อบบี้นะครับที่คอยสนับสนุนผมทุกด้านทุกช่องทางเลยนะขอขอบคุณมากๆเลยนะครับคุณโซเฟียฮ็อบบี้นี่นะตอนนี้ผมก็เดินทางมาเจอกับต้นไม้นะครับเป็นต้นไม้ใหญ่เลยนะแต่ว่าโดนไฟไหม้นะครับนี่นะ ก็ตอนนี้ผมหาที่ยังไม่ได้เลยนะหาที่ที่ผมเนี่ยจะพักอาศัยนะครับนี่นะต้นไม้ต้นนี้นะต้นเบอร์เริ่มเลยนะแต่ว่ามันเนี่ยโดนไฟคลอกนะครับจนตายเลยนะโอเคเดี๋ยวยังไงเนี่ยเราก็เดินทางไปกันต่อเลยนะครับไปก็ผมเดินทางมาได้สักพักหนึ่งนะครับผมมาเจอกับต้นนะครับน่าจะเป็นต้นตะเคียนนะครับหรือเปล่านะใครที่รู้ก็คอมเมนต์บอกผมได้นะตรงนี้มันจะมีผ้าสีด้วยนะพี่ๆนะดูดิ มีคนเนี่ยมาติดผ้าสีเอาไว้ตรงนี้ด้วยเนี่ยต้นมันเบิ่มเลยนะติดอย่างเดียวนะโดนไฟไหม้เฉยเลยคือไม่น่าโดนไฟไหม้เลยนะเสียดายมากต้นใหญ่เบิ่มเลยนะแล้วก็ข้างบนเนี่ยมีต้นไม้ขึ้นบนหัวด้วยสวยงามมากพี่ๆนะป่าที่นี่เนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยต้นไม้เยอะต้นไม้ใหญ่ๆเนี่ยเยอะมากเลยนะติดอย่างเดียวนะครับโดนไฟไหม้นะครับนะเดี๋ยวเราดูตรงนี้นะสวยงามมากตรงนี้ ก็ผมเนี่ยยังหาที่ผูกเปไม่ได้เลยนะพี่ๆนะเดี๋ยวรอดูนะว่าบริเวณนี้นะครับจะมีที่ผูกเปหรือเปล่านะครับถ้ามียังไงเนี่ยผมจะผูกเปบริเวณนี้แหละนะครับก็ถ้าไปไกลเนี่ยอันตรายนะครับยิ่งผมมาคนเดียวด้วยนะเดี๋ยวยังไงก็เดี๋ยวเราหาที่ผูกเปก่อนเลยนะครับพี่ผมขึ้นมาทางนี้เลยนะครับโอ้อันตรายนะถ้าตกเนี่ยเจ็บเลยนะ นี่นะครับพี่ๆครับตอนนี้ผมก็เจอสถานที่ที่ผมนะครับจะพักอาศัยในค่ำคืนนี้แล้วนะครับนี่เลยตรงนี้เนี่ยผมเคยมานอนแล้วนะครับนี่นะตรงนี้นะรอบที่แล้วเนี่ยผมเจอนายพรานนะครับเป็นนายพรานเนี่ยกำลังย่องหาสัตว์ป่านะครับคือผมเองก็ไม่กล้าเสียงดังนะครับผมเนี่ยต้องปิดไฟเลยนะเพราะว่าผมกลัวว่านายพรานเนี่ยจะเจอผมแล้วแบบ เขาไม่รู้ว่าผมเป็นอะไรนะเป็นสัตว์หรือว่าเป็นอะไรอย่างเงี้ยเขามองเห็นว่าผมเป็นสัตว์ขึ้นมานี่คือถ้าผมโดนยิงนี่คือจบเลยนะแล้วก็เมื่อกี้ผมซวยมากพี่ๆนะซวยมากโทรศัพท์เนี่ยตกลงน้ำนะกว่าผมจะงมหาเจอเนี่ยนานพอสมควรเลยนะก็โทรศัพท์ผมตอนนี้ไม่มีเสียงแล้วนะก็ขาตั้งกล้องผมเนี่ยไม่ดีนะครับมันก็เลยหลุดนะครับนั่นแหละก็เลยตกลงน้ำเลยก็ผมก็เดินทางมาได้อีก ไกลพอสมควรเลยนะนี่นะก็ตรงนี้เนี่ยจะสวยงามมากเลยนะครับจะมีร่องน้ำร่องอะไรอยู่นะ
เดี๋ยวยังไงผมจะถ่ายพี่ๆเนี่ยได้ชมกันวันนี้นะครับนะโอเคเดี๋ยวยังไงก็เราก็จะมาหุงข้าวทำกับข้าวกันเลยนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็5 โมงเย็นแล้วนะโอเคเดี๋ยวเรามาหุงข้าวทำกับข้าวกันเลยครับผมพี่ๆครับตอนนี้นะครับผมก็ได้ทำกับข้าวเสร็จแล้วนะครับก็ผมเนี่ยไม่ได้หุงข้าวไม่ได้ทำกับข้าวอะไรนะต้มมาม่า2 ห่อนะครับก็นั่นแหละครับวันนี้กินชิวๆนะครับเปลี่ยนการกินบ้างนะครับก็ตอนนี้ก็จะมืดแล้วนะเดี๋ยวผมเนี่ยต้องรีบขึ้นไปผูกเปแล้วก็กางไฟชีแล้วนะพี่ๆนะโอเคเดี๋ยวผมจะขอกินมาม่าก่อนนะครับร้อน พี่ครับตอนนี้นะครับผมก็ได้กินข้าวเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยผมปวดหัวมากเลยนะครับผมก็ไม่สบายนะผมเลยไม่ได้ถ่ายให้ทุกคนเนี่ยได้ดูหลายๆเทคหลายๆฉากนะก็นี่นะผมผูกเปเสร็จแล้วนะครับส่วนไฟชีสเนี่ยผมไม่ได้กางแล้วนะครับก็ปวดหัวมากครับผมคิดว่าผมเนี่ยจะนอนพักแล้วนะครับโอเคครับเดี๋ยวยังไงเนี่ยก็ไว้เจอกันพรุ่งนี้เช้านะครับอืม พี่ครับผมนอนได้สักพักหนึ่งนะครับเหมือนมันมีเสียงเดินใกล้ๆผมนะครับก็ปวดหัวมากไปดูดีไหมวะเนี่ยอืมเสียงอะไรเดินไม่รู้นะพี่ๆนะ
ไฟผมเนี่ยก็เริ่มจะดับแล้วด้วยนะเหมือนผมจะได้ยินเสียงช้างด้วยนะช้างผมคิดว่าน่าจะเป็นช้างป่าออกมาหากินแน่ๆเลยนะพี่ๆนะก็คืนนี้ก็เป็นคืนพระจันทร์เต็มดวงด้วยนะยังไงวะก็น่าจะเป็นช้างป่านะครับเดี๋ยวผมหาตัวก่อนนะผมไม่กลัวอยู่แล้วนะเพราะว่าผมนะครับขึ้นมาอยู่ที่สูงนะสูงมากๆเลยอะพี่ๆเฮ้ยช้างป่านะพี่ๆนะแต่เดี๋ยวผมหาตัวมันก่อนมันอยู่ไหนวะผมคิดว่าน่าจะเป็นช้างเนี่ยออกมาหากินนะครับก็นั่นแหละครับที่ผมต้องนอนที่สูงแบบนี้เนี่ยเพื่อความปลอดภัยของผมเลยนะมันอันตรายรอบด้านเลยนะครับมันอยู่ตรงไหนวะโอ้ยมันอยู่ไหนวะเสียงเดินมันใหญ่มากเลยพี่เสียงนี่ตบเดินลงมาเลยก็ถ้าอย่างนั้นมันก็ขึ้นมาทำอะไรผมไม่ได้นะแต่ผมอยากเจอตัวมันมากเลยนะครับตอนนี้เสียงเหมือนลูกช้างหรือเปล่านะก็ที่นี่มีช้างนะครับเดี๋ยวมันมีเสียงเดินเดี๋ยวนะมันมีเสียงเดินปิดไฟก่อนคือตอนนี้เฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้มันดังฝั่งนู้นแต่ตอนนี้มันมาดังฝั่งนี้ละหรือว่ามันจะมากันเป็นฝูงวะเนี่ยเฮ้ยทุกคนนู่นข้างในนะครับผมเจอตัวมันอยู่เดี๋ยวนะกล้องผมไม่ถึงนะพี่ๆนะตัวมันอยู่ข้างในนู่นนะครับช้างครับตัวมันเริ่มเลยคิดว่าน่าจะเป็นตัวลูกมันนะครับเดี๋ยวเมื่อกี้ผมเห็นตัวมันเริ่มเลยนะกล้องผมไม่ถึงนะพี่ๆนะอยู่ตรงมุมนั้นนะครับเมื่อกี้เดี๋ยวหายไปไหนแล้ววะเมื่อกี้ผมเห็นยืนอยู่มุมเนี้ยแต่กล้องผมไม่ถึงนะครับผมว่าแล้วนะพี่ๆนะตรงนี้มีช้างป่านะก็ถ้าผมไม่ผูกที่สูงเนี่ยผมจะโดนอะไรบ้างผมไม่รู้นะเพราะว่าพวกช้างเนี่ยมันแล้วแต่บางตัวนะบางตัวเนี่ยเจอคนก็หนีบางตัวเจอคนเนี่ยก็ทำร้ายคนนะทุกคนนะเออเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเงียบฟังมันก่อนถ้ามันออกหากินเนี่ยมันน่าจะไม่ยุ่งอะไรกับผมนะผมคิดว่านะแล้วมันไม่ใช่แค่เสียงช้างนะพี่ๆนะผมได้ยินเสียงอะไรไม่รู้นะเดินจับอยู่แถวๆนี้นะผมคิดว่าน่าจะเป็นหนูนะครับหนูนาหนูตัวที่ผมเจอเนี่ยก่อนจะค่ำนะครับเป็นหนูนะครับตัวเบิ่มเริ่มเลยนะไม่รู้ว่าใช่หนูนาหรือเปล่าแต่ตัวเนี้ยอย่างใหญ่เลยนะเฮ้ยช้างมันยังมีเสียงอยู่เลยพี่มันร้องหาลูกหรือเปล่าอ่ะช้างก็ครั้งแรกเลยนะที่พี่ๆนะที่ผมเนี่ยเคยเจอช้างตัวเป็นๆแบบนี้นะแต่ในกล้องทำไมมันไม่เห็นนะพี่ๆนะก็มันอยู่ไกลนะพี่ๆนะแต่ว่าผ
ผมเห็นตรงมุมนั้นนะมันยืนอยู่ หรือว่ามันจะมาลงมากันเป็นฝูงอันนี้ผมก็ไม่รู้นะเพราะว่าเมื่อกี้ผมได้ยินจากฝั่งข้างหลังนะแล้วก็ผมปิดไฟเนี่ยผมได้ยินฝั่งจากตรงนี้นะไม่แน่นะมันอาจจะมากันเป็นฝูงนะพี่ๆนะเสียงอะไรวะเดินคือเสียงมันเสียงเดินจับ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 แถวนี้หลายรอบแล้วนะผมคาดว่าน่าจะมากันเป็นฝูงเลยนะช้างเพราะว่าทางนั้นเนี่ยมันมีทางเดินช้างอยู่นะทางใหญ่เลยนะพี่ๆนะฝั่งข้างในนู่นนะครับก็ผมเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกนะผมบอกตรงๆเลยเดี๋ยวรอดูกันอีกสักพักหนึ่งเผื่อเจอเสียงมันหายไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะดูอีกสักพักหนึ่งถ้าไม่เจออะไรผมก็จะนอนต่อแล้วนะคือวันนี้ผมปวดหัวมากเลยไม่มีอารมณ์จะดูอะไรเลยนะครับนะก็นี่มันดังหลายรอบแล้วผมถึงได้ออกมาส่องดูนะคิดว่าจะไม่ออกมาดูแล้วแหละนะแต่นี่มันดังหลายรอบเกินก็ผมอยู่นี่ก็สูงนะสูงพอสมควรเลยแหละมันทำอะไรผมไม่ได้อยู่แล้วถ้าผมขึ้นมาสูงนี้น่าจะไปแล้วแหละเสียงเงียบแล้วเงียบไปแล้วนะอ๋อผมง่วงมากเลยพี่เดี๋ยวผมเนี่ยจะขอนอนต่อแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวยังไงก็ไว้เจอกันพรุ่งนี้เช้านะครับสวัสดีครับสวัสดียามเช้านะครับทุกคนครับตอนนี้เนี่ยก็เป็นเวลา7 โมงเช้าแล้วนะครับก็เมื่อคืนผมนอนเนี่ยผมปวดหัวมากเลยนะครับผมไม่สบายขึ้นมาเฉยเลยอยู่ๆก็ไม่สบายนะอาการแบบนี้เนี่ยรู้สึกว่าไม่เคยเป็นมาก่อนเลยนะแล้วก็เมื่อคืนผมนะครับคาดว่าช้างป่านะครับมันน่าจะหนีไฟป่ามานะครับเพราะว่าไฟเนี่ยลามตรงนี้ทั่วแล้วนะบนภูเขานู่นนะผมคาดว่ามันน่าจะหนีไฟป่าลงมาแล้วก็ที่นี่เนี่ยผมจะเห็นรอยเดินมันด้วยนะแล้วก็เมื่อคืนเนี่ยไม่รู้ว่ามันมากันกี่ตัวนะผมเจออยู่ตัวเดียวร้องหลายรอบเลยนะพี่ๆนะผมเจออยู่ตัวเดียวเดินอยู่ข้างหน้านู่นนะครับมันมีทางเดินของมันอยู่นะก็เดี๋ยวยังไงผมก็จะเดินทางกลับบ้านแล้วนะครับใครที่ชอบคลิปของผมก็ฝากนะครับคนละ1 ไลค์1 แชร์1 ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปโอเคเดี๋ยวยังไงก็ไปเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ